ขั้นตอนแรกเราแกะมาแล้วนะเราจะมาเปิดแล้วเลยไปสิใบแรกคาตานะโอใบที่สองที่เอาจันทาใบที่สามดาวตกค่ายกลสังหารดาบผู้โดยชายลูกมันเล็กอย่าอาบน้คันช่องไว้วางระเบิดวิชาแทนกายไม่เมื่อยแขนวิชาแทนกายครับเหมือนเดิมอีกแล้วยังไงวิชานิจารุบอลเหล็กอีกแล้วดาวกระจายกางเขนดาวตกเหมือนเดิมไปไหมขบวนอสูรจะจมน้ำแข็งต้องคำจับเหมือนเดิมแน่นอนนั่นเหมือนเดิมแน่นอนไม่ใช่แล้วบำดาบกันสีเงินำเวลาซักเสื้อนักเรียนก็ว่าเอาตัวนี้ไปซักน้อ๋อยังซักไม่แล้วได้ล่ะยังมีน้ำอยู่ยังมีแต่น้ำขี้โคลนเนาะำหรอเห็นชาความได้สูงไรหาปลาละซึกกี่ครั้งนี้อิเล็กทริกเทรุนินจาเล่นกาย
เหมือนเดิมไฮยาเตะอีกแล้วลินโซอ๋อไม่ใช่ดินินจาพาเนทอนโทบิคาโตะให้มา4ใบเลยนินจาจอมดาบทัสเตคุมัวละซันเทสุต่างหากนินจาสูงสัตว์อย่าถั่วโมชิทันบะเหมือนเดิมใบนี้ใบเรืองแสงด้วยทายสิเป็นใครนินจาสูงสักโมชิทันบะใบสุดท้ายแล้วทายหน่อยเป็นใครเอ่ยติ๊กตอกสกิคังเงะโอเคก็ขอจบการรีวิวแค่นี้บาย